วัสดีครับผมชื่อท็อปนะครับก็เป็นเจ้าของร้านจริงร้านนี้เนี่ยเราเปิดมาประมาณปีครึ่งแล้วคนเริ่มต้นจริงๆก็คือพี่ชายผมก่อนหน้านี้พี่รองก็เป็นสถาปนิกออกแบบครับส่วนผมก็เป็นซาวด์เอนจิเนียร์ทำงานอยู่ในห้องอัดเสียงเราก็เป็นคนที่เล่นดนตรีอยู่แล้วนะครับผมก็เล่นอูคูเลเล่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราก็หลงไหลในเสน่ห์ของมันอ่ะรู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกดีก็พอพี่ชวนผมก็เลยทำเลยตกลงโอเคเราก็เลยคิดกันว่าเราควรจะเปิดที่ไหนดีเราก็รู้สึกว่าหัวหินเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าจะเหมาะเพราะว่าอูคูเลเล่น่าจะเกี่ยวอะไรกับทะเลแล้วก็พอดีมาเจอที่นี่ก็รู้สึกชอบด้วยชอบที่ Cicada Market เราก็เลยเริ่มทำร้านตั้งแต่ตอนนั้นชื่อร้านเราเนี่ยชื่อร้านหัวหินอูคูเลเล่ก็คือตามชื่ออำเภอเลยแล้วเราก็มีแบรนด์ของเราเองด้วยก็ชื่อหัวหินเลยนะครับหัวหินอูคูเลเล่เลยนะก็ตัวนี้จริงๆแล้วว่าถ้าดูใกล้ๆจะเป็นตัว H นะครับตัว H ก็ย่อมาจากหัวหินนั่นเองนะครับข้างในเนี่ยข้างในซาวโฮชิเราจะเขียนว่าArt Ukulele of Thailand ก็คือหมายความว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับเราสั่งผลิตมีความพิเศษก็คือของเราเนี่ยจะเน้นความคุ้มค่านะครับอย่างตัวนี้เป็นรุ่นถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของร้านก็คือจะเป็นโซปราโนลองเน็กซึ่งมันจะออกกุ้งกิ้งนะครับก็ถ้าคนเล่นเนี่ยจะรู้ว่าโซปราโนจะมีเสน่ห์ก็คือเสียงจะกุ้งกิ้งเด็กผู้หญิงกำลังร้องเพลงอยู่ในความรู้สึกก็ตัวนี้ก็เลยเป็นที่นิยมสามารถมาพบปะพูดคุยกับเราได้ที่ร้านหรือว่าเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับเซิร์ชคำว่าหัวหินอูคูเลเล่ก็เบอร์ 0863660235 สอบถามได้ทุกอย่างปรึกษาปัญหาได้หมดครับที่เกี่ยวกับอูคูเลเล่